มีเศษนี่นะคะก็จะเป็นอินเตอร์ของอายุจริงๆส่วนแอปเราไม่มีจะต้องมากัดสกิลส่วนตัวจริงนะคะก็จะเป็นผู้ในกำลังนะคะเค้กก็จะเป็น Hello Kitty นะคะก็จะเป็นไอศครีมของโอซิโอนะคะนี่นะคะก็จะเป็นเจดีนสีเจดีนเวสเป็นของเจดีนนะคือก็ไม่อยู่ดีเค้กก็จะเป็นคริตตี้ปักตามบอลนะคะแอลก็จะเป็นโลกของเรดโดนะคะยาวมากแล้วข้อแขนเรายาวมากเป็นลอเรดโดนะเอ็มนะคะก็จะเป็นมาการองค่ะเอ็มไม่มีจะมาจากสปีชีส์กันนะคะโอนะคะก็จะเป็นออนเซนมาสุกัดนะคะคือถูกขัดค่ะพี่นะคะก็จะเป็นทรีทเป็นรีทวิตอายุค่ะแต่อยู่ในแพ็กเกจที่แสนน่ารักมันน่ารักคิวไม่มีนะคะนะคะก็จะเป็นเรียคุมะนะคะเป็นตัวนี่ก็จะมาขายของนี่เป็นตัวแล้วก็จะเป็นไข่แอปนะคะก็จะเป็นสตอรี่เป็นอะไรนะเป็นHello Kitty Story 2000ไม่รู้2000ไหม2007คือแล้วอ่ะที่นะคะก็จะเป็นแท็กเกอร์นะคะตัวมีนะคะจะอยู่ก็ไม่มีนะคะตัววีนะคะก็จะเป็นวาโอเลตเดียมโลนะคะจะเป็นตัวนี้จะเป็นยูไม่มีนะคะขอแค่ทีซิมบิก็คือจะมีอีกเวอร์ชันนะคุณเลยนะคะก็ถ้าสำหรับคลิปนี้นะคะไม่ดีก็ต้องขออะไรนะคะอย่าลืมกดไล